This is World Around the Clock program สวัสดีค่ะวรารักษ์เฉลิมพันธุศักดิ์ค่ะต้องขอประทานโทษด้วยนะคะที่เข้ารายการค่อนข้างจะล่าช้าไปนิดนึงมีเรื่องตื่นเต้นหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะคะเดือนนี้เดือนมิถุนายนหลายๆประเทศมีความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะรวมถึงสยามประเทศเราด้วยดิฉันใช้คำว่าสยามประเทศเพราะตอนนู้นเรายังใช้คำว่าสยามอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่าอย่างที่ดิฉันบอกไว้แล้วว่ารายการนี้เป็นรายการที่มุ่งเน้นในการพูดคุยเรื่องของต่างประเทศเป็นหลักเพราะฉะนั้นก็ตามธรรมเนียมนะคะดิฉันก็จะพูดคุยเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงเดือนนี้ในประเทศอื่นประเทศใกล้ๆบ้านเราไม่ไกลจากบ้านเรานักซึ่งกำลังเป็นที่จับตาของทั้งโลกใช้คำแบบนั้นเลยนะคะจับตาของทั้งโลกจริงๆค่ะนั่นก็คือกรณีของจีนกรณีของปักกิ่งเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ฟังนะคะว่าเดือนนี้สำคัญยังไงแล้วทำไมถึงต้องจับตามองจีนจับตามองแบบไหนหรอแล้วที่เขากำลังพูดถึงกันที่สิงคโปร์เนี่ยตกลงมันคืออะไรมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับสิ่งที่ดิฉันบอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าตั้งใจจะพูดเกี่ยวกับทะเลจีนใต้แต่ว่าเวลาไม่พอก็เลยขอยกยอดวันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับทะเลจีนใต้มากนิดหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ as I told the audience earlier in Thai and in English that this program the World Around the Clock program is Thai our base to broadcast live in Thai and English simultaneously I know that my English is not that perfect, but as I told you earlier, that please regard this attempt that we should try to practice and learn together. Nobody is perfect. No such thing as perfection in this world. But of course, one of my professor, he's a Swedish guy, he said that.Practice make perfect. I truly believe that. So that's why I'm trying to practice my English and of course my Thai. Why I said practicing about Thai? Because in my idea, perhaps my idea alone, but I also think that so many people might see something or might regard something as myself that generally, I think the Thai usage in our society is quite drop. Can I say that? It's just a little bit drop. So many people don't know how to read and write Thai properly. น่าเศร้านะคะเรื่องของการใช้ภาษาไทยดิฉันก็พยายามจะทำตัวเป็นหนึ่งในสื่อที่พยายามจะใช้ให้ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษแน่นอนว่ามันไม่มีอะไร perfect หรอกค่ะสำหรับท่านที่รับฟังรายการนี้อยู่นะคะท่านก็ตามที่ดิฉันแจ้งให้ฟังเป็นระยะนะคะสามารถรับฟังออนไลน์สำหรับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยคลื่นเพื่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องทุกกลุ่มทุกวัยแล้วก็ทางวิทยุออนไลน์ www.stou.ac.th เลือกไปที่ FM สุโขทัยค่ะจริงๆวันนี้ในช่วงที่2ของรายการนะคะดิฉันได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ดร.ขจิตพันธ์กฤษพลวิมานนะคะเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วตอนนี้เขามี Surface นี่มันจะ Windows 8เนาะอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ดิฉันก็เคยเล่าให้ฟังทางรายการนี้นะคะว่าจีนเขาแบน Windows 8ยังไงประเทศไทยเรื่องราวเหล่านี้ไปถึงไหนบ้างแล้วกำลังจะมีการรื้อสัมปทานนะคะรื้อสัมปทานอยู่พอสมควรแล้วจะเป็นอย่างไรอาจารย์ขจิตพันธ์อาจจะไม่ได้มาพูดคุยเรื่องนี้โดยตรงแต่ว่าก็จะให้ภาพรวมเรานะคะว่าในประเทศแถบเราเนี่ยจริงๆแล้วสถานการณ์ทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเขาถึงไหนแล้วมาเลเซียมีปูตาจายานะเป็นเมืองไอทีประเทศไทยมีไหมเวียดนามไปถึงไหนแล้วอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวจะพูดคุยกันเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ Before we have the first break I like to remind you that this program we decided to have the two parts for this today program. The second part of this program I will talk to
อาจารย์ดรขจิตพันธ์กฤษพลวิมาน she is really interested in how the technology movement in this region is going on and unfolding before our eye. The thing is that so many people talk about technology advance and how to utilize the technology. Actually, we said that technology make us come closer, but some think that because of that closeness, perhaps it's too close, and because of that too close, it's quite easy for us to have a conflict. Is that so? I'm not sure. ค่ะเราจะไปฟังเพลงแรกกันก่อนนะคะวันนี้ดิฉันได้แผ่นจากท่านผู้กรุณาคุณยอดนะคะเอาแผ่นของ Rage Against the Machine มาให้ฟังลองฟังดูนะคะดิฉันไม่ได้เห็นเพลงนี้ไม่ได้ยินเพลงของกลุ่มนี้มานานพอสมควรแล้วขอบคุณมากค่ะYes, guerrilla radio indeed. At that time, I think that no one in Thailand is quite familiar with the names, the guerrilla radio. What does it mean? Actually, when we think back, before we have we still have that order over so many community radio. At that time, we call some of the shortwave or some of the radio channel that was not recognized in the whole system. I mean, for the general agency specifically controlled by the central government as the private radio, guerrilla radios. The word guerrilla itself, of course, is a Spanish root. It has a Spanish root, and the guerrilla activities that finally turn out to be guerrilla war in so many places mean that you can't have the conventional finding ways to against some other intruder or some other truth. And actually at that time, around 200 years ago, around Napoleonic War, if you remember, Napoleon Bonaparte, he moved the French army into the territory which is now called the Spanish territory. So many Spaniards go against the French by using this so-called guerrilla war, which is famous by Mao Zedong in our region. These kinds of guerrilla radios finally turn out in so many countries, and including Thailand in the past, which is just recent part. We have the community radio, which is an alternative one. ค่ะเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะ Guerrilla Radio is said in the song that no better time than this time, no better chance than this chance to do some kinds of a guerrilla radio. แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะยังไม่มีประกาศยกเลิกนะคะยังไม่มีประกาศยกเลิกก็ต้องติดตามกันต่อไปต้องขอบคุณด้วยนะคะที่มีนอกจากจะให้ยืมแผ่นแล้วนะคะใจดีและคอมเมนต์เพลงมาให้เราอีกแหมก็ได้ฟังอะไรหลากหลายบ้างนะคะค่ะข่าวแรกที่ดิฉันอยากจะนำเสนอนะคะบอกตรงๆว่าเห็นข่าวนี้แล้วค่อนข้างช็อกเล็กน้อยไม่เล็กน้อยช็อกมากเป็นข่าวที่มาจากเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับมาเลเซียตัวเนื้อข่าวที่ดิฉันได้มาเนี่ยนะคะได้มาจากเว็บไซต์ของอัลจาซีราทำไมถึงบอกว่าตกใจก็เพราะว่าปกติเนี่ยถ้าท่านใดที่เดินทางเข้าออกมาเลเซียอยู่บ้างเนี่ยนะคะหรือว่าไปเป็นประจำข้ามแดนหรือว่าบินไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยข่าวประเภทอาชญากรรมสไตล์ข่มขืนเนี่ยนะคะไม่ค่อยปรากฏให้เห็นชัดมากมายนักแต่ว่าข่าวที่ดิฉันเห็นอันนี้เนี่ยนะคะข่าวชิ้นนี้ที่มาจากอัลจาซีราเนี่ยก็คือมีเด็กสาวอายุประมาณ 15-16 เนี่ยนะคะคนหนึ่งเนี่ยถูกแก๊งเรปผู้ชาย38คนเนี่ยนะคะรุมข่มขืนอายุ15เองพูดง่ายๆก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ยังเป็นเด็กอยู่เลยเหตุเนี่ยเกิดที่การันตันสำหรับท่านที่นึกสภาพภูมิศาสตร์กายภาพนะคะการันตันคือรัฐทางเหนือของมาเลเซียเหนือสุดของมาเลเซียถ้าข้ามแม่น้ำมาโดยเฉพาะข้าม
กลกมาเนี่ยนะคะก็จะมาเป็นนราธิวาสเรากรันตันเนี่ยร่วมกับเคดาปาริสอะไรแบบนั้นนะคะก็เป็นรัฐที่ไม่ค่อยจะสงบนักในมาเลเซียคือมาเลเซียเขาจะเรียกความไม่ค่อยสงบนักเนี่ยนะคะของบริเวณรัฐทางนี้นะคะประมาณ3รัฐเนี่ยว่าความไม่สงบชายแดนทางเหนือของเราก็กลับทิศกันหน่อยนะคะของเขาเป็นเหนือของเราก็เป็นใต้แต่ว่าประมาณกลุ่มแถบนี้แหละก็ดิฉันอยากจะบอกว่าให้นึกถึงความเป็นมาทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะไม่มีข่าวที่ชัดเจนว่าเด็กสาวคนนี้เนี่ยเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามอะไรไม่มีนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วไม่ควรจะมีเพราะว่าเป็นการละเมิดนะคะถ้าเกิดมีอะไรแบบนี้ขึ้นมาจริงๆโดยเฉพาะในข่าวอย่างอาจาซิล่านี่ยิ่งถือว่าเป็นการละเมิดขั้นรุนแรงเอาเป็นว่าเหตุนี่นะคะเกิดในรัฐกรันตันแล้วก็ในชุมชนที่ก็ไม่ใช่ชุมชนที่เล็กด้วยเนี่ยนะคะสิ่งที่เขาพบสิ่งที่ตำรวจเขาพบเนี่ยนะคะก็คือมียาเสพติดก็คือแอมเฟตามีนแล้วก็38คนเนี่ยก็คือคนที่พูดง่ายๆว่าเสพยาเนี่ยนะคะแล้วก็ตามเนื้อหาข่าวเนี่ยบอกว่าเด็กสาวคนนี้ถูกล่อลวงไปที่บ้านล้างแห่งหนึ่งซึ่งจากบ้านล้างที่เป็นที่เกิดเหตุเนี่ยไปประมาณสักไม่ไกลสักเท่าไหร่เนี่ยนะคะดิฉันพยายามจะหาระยะทางที่ชัดเจนอยู่เนี่ยครับประมาณแค่20กว่าเมตรเองก็จะมีบ้านของคนในหมู่บ้านนั้นนะคะกระจัดกระจายอยู่แล้วแต่ไม่มีใครรีพอร์ตตำรวจเลยตอนที่เกิดเหตุการณ์หรือว่าคือช่วยเหลือไม่ทันแบบนี้นะคะแล้วก็เรารู้กันอยู่ว่าในประเทศที่เป็นกฎหมายมุสลิมเนี่ยนะคะเรื่องทำนองนี้เนี่ยโทษค่อนข้างหนักและไม่ผ่อนปลนแต่ก็ยังมีให้เห็นซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็สถิติเนี่ยนะคะอัลจาซีราเขาหาสถิติมาว่าสถิติเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะสถิติของการก่ออาชญากรรมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแค่ปี2012ปีเดียวเนี่ยนะคะมีคดีแบบนี้หมายถึงคดีเรปเนี่ยนะคะคดีข่มขืนกระทำชำเราเนี่ย 3,000 คดี52%เนี่ยนะคะเป็นเหยื่อที่อายุ16ปีและต่ำกว่าทั้งสิ้นก็น่าจะต้องจับตานะคะว่าสังคมมาเลเซียจริงๆในช่วงปีประมาณสัก2011-2012เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมมาเลเซียค่อนข้างเยอะแล้วจริงๆท่านที่เคยเข้าออกมาเลเซียบ้างนะคะก็คงจะสังเกตเห็นได้ไม่ยากนักว่าความเจริญเนาะความเติบโตทางเศรษฐกิจการเคลื่อนไหวอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะอยู่ช่วงตอนกลางลงไปถึงแถวสลังงออะไรแบบนั้นนะคะข้ามไปก็เป็นยิ่งเป็นสิงคโปร์ก็ยิ่งยะโฮแบบนั้นก็ยิ่งเจริญทางด้านไทยแดนตอนเหนือขึ้นมาก็จะซบเซานิดนึงแอคทิวิตี้กิจกรรมทางเศรษฐกิจก็จะไม่มากนักแล้วก็จะมีปัญหาแบบนี้ให้เราพบเห็นอยู่บ้างเป็นครั้งคราวค่ะ for the first news that I told the audience in Thai is quite a sad news indeed. I myself, when I saw this news, I quite stunned indeed. It said I got this from the Al Jazeera website. It said that the girl raped by 38 men in Malaysia. This girl, the victim, she just around 15 years old. The crime took place in Kelantan.For those of you who are quite familiar with the geographical connection between Thailand and Malaysia, you will quite easily to see the picture that Kelantan is the most far north of Malaysia that connect to our southern province, which is Narathiwat. This girl.According to the news, this girl was lured to the house that is quite. It is a drug hunt in this area, and the police
the Malaysian police suspect that this 38 man, when they did the crime, they are under the effective of the amphetamine. That means we deny is can I say it's quite hard to deny or undeniable that this so-called in Thai we call it yaba. In English we call the methamphetamines. This is quite famous around the Southeast Asian area, apart from heroin, of course, and of course, in Thai we call it ya ice. That is also the famous drug, which is unfortunately, according to my own observation, and so many news agencies reported it around 4 or 5 years in the past until now. These kinds of drugs are quite proliferated in our region, and Thailand is one of the top list. But I haven't realized that our connecting neighbor like Malaysia, which is the Muslim country that's quite strict in the law control system, have this kind of problem also. So we pass on. I pass on to other news. ค่ะดิฉันขอบอกเล่าข่าวอื่นให้ฟังนะคะสำหรับท่านที่ติดตามความเคลื่อนไหวของสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนตอนนี้ก็ดิฉันถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะในกรณีของยูเครนตรงที่ว่าเริ่มจะกลับมานั่งก็ไม่เชิงจะนั่งโต๊ะแต่กึ่งจะนั่งโต๊ะเจรจากันได้ในระดับหนึ่งเนี่ยนะคะเรื่องที่เจรจาไม่ใช่เรื่องถอนทหารไม่ใช่เรื่องยุติความขัดแย้งไอ้นั่นยังคงเป็นภาพฝันที่ไกลออกไปนิดนึงแต่เรื่องที่เจรจาณเวลานี้ก็คิดอย่างนี้ดีกว่าค่ะว่าช่วยปลดล็อกสิ่งที่รัสเซียใช้เป็นข้ออ้างในระดับหนึ่งนั่นก็คือการที่ยูเครนนั้นค้างชำระค่าแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะคะมาเป็นเวลานานยอดไม่ใช่น้อยๆนะคะท่านผู้ฟังยอดที่ค้างชำระเนี่ยนะคะถึง 5,000 ล้านเหรียญน่ะ 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะคะแล้วก็คือในระหว่างที่ยังชำระอันนี้ไม่ได้เนี่ยก็ยังใช้พลังงานจากรัสเซียอยู่เนี่ยนะคะยังใช้พลังงานจากแก๊สพรอมอยู่เนี่ยแก๊สพรอมนี่สำหรับท่านที่ติดตามข่าวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราก็อาจจะได้ยินชื่อแก๊สพรอมอยู่เยอะพอสมควรนี่นะคะเข้ามาในลงทุนในเซาท์อีสต์เอเชียแถวๆตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกแบร์ฮุงหรืออะไรเนี่ยคือมันแปลว่าหมีใหญ่เนี่ยนะคะบิ๊กแบร์ในภาษาเวียดนามเนี่ยแถวนั้นแก๊สพรอมเป็นเจ้าพ่อแล้วก็ปะทะกับจีนบ้างเป็นครั้งคราวเอาเป็นว่านะเวลานี้เนี่ยถ้ายังจ่ายไม่หมดยังจ่ายไม่ได้เนี่ยนะคะมันก็คงจะไม่ใช่ 5,000 ล้านมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกเดือนละประมาณเกือบ1,000 ล้านนะคะโอ้ยฟังดูแล้วตัวเลขนี่เหนื่อยใจแทนรัฐบาลที่เคียฟนะคะตอนนี้เนี่ยเคียฟจ่ายเงินไปได้แค่786 ล้านนะคะ786 ล้านยังไม่ถึง1,000 ล้านแล้วติดหนี้เขาอยู่ 5,000 กว่าล้านนี่นะคะแต่ก็อย่างที่ดิฉันบอกนะคะว่าเป็นสัญญาณที่ดีอย่างน้อยมหาเศรษฐีผู้นำคนใหม่ของยูเครนเนี่ยนะคะมหาเศรษฐีทางด้าน confectionery อาหารแล้วก็ขนมพวกนี้นะคะเปรโตโพลอนเชงโกก็คงจะนำพาประเทศไปสู่สัญญาณที่ดีนิดนึงแล้วก็ทำให้ความกังวลของหลายๆชาติโดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาจนถึงขั้นปะทะกันรุนแรงมากกว่านี้ที่ดอนส์เนี่ยนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยประชากรประมาณสัก45 ล้านคนเนี่ยนะคะของยูเครนเนี่ยจะมีสภาพแบบไหนแล้วที่สำคัญที่สุดไอ้ที่ดิฉันบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนี่ยนะคะใช้คำว่าสัญญาณที่ดีก็เพราะว่าอย่างน้อยๆณเวลานี้ก็เริ่มทยอยจ่าย แต่รัสเซียเขาก็มีเส้นตายเหมือนกันนะคะว่า
จ่ายเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ไม่ไหวเนาะของเขาก็ต้องลงทุนมีสตางค์ก็ดูกันต่อไปอย่างที่บอกนะคะว่ายูเครนสถานการณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้วจนกระทั่งกลางปีนี้ก็มีรูปร่างการแก้ไขทางออกตั้งแต่ยุควิกเตอร์ยูโนโควิชมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้เป็นอย่างที่เห็นส่วนประเทศไทยก็ต้องเฝ้ารอกันต่อไปค่ะว่าเราจะคลี่คลายตัวอย่างไร For this break we talk about what's going on in Ukraine as so many of you have known or have been informed, I think, from so many numerous news agencies that finally it seemed the Kiev government under the leadership of Petro Poroshenko decided to pay off, though just a small amount of number. It tried to pay off around $786 million for its gas debt to Gazprom, which is the biggest gas company in Russia. The thing is that the Ukraine government has accumulated the unpaid bill for the energy to the level of $5 billion already, and the debt is still running because Gazprom still provide the gas, which is the main energy sources in Ukraine. So let's hope that everything in Ukraine will turn out to be more brighter way. Otherwise, so many people really afraid that for the 45 million people of Ukraine, their future might be a lot of break indeed. ค่ะเพลง Let It Grade of Funk ก็ลองฟังดูนะคะมีถ้อยคำที่น่าสนใจอยู่ในนั้นด้วยสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือสอบถามข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแห่งนี้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชารัฐศาสตร์เราอยู่ในระหว่างการปรับหลักสูตรของทั้ง2แขนงวิชานะคะของการเมืองการปกครองจริงๆชื่อทางการณปัจจุบันเราไม่ได้เรียกการเมืองการปกครองนะคะแต่ว่าต่อไปเราจะเรียกการเมืองการปกครองแล้วก็แขนงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าดิฉันจะพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันสำหรับสัปดาห์นี้นะคะท่านที่สนใจจะสอบถามหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลก็ทำได้ค่ะด้วยการโทรศัพท์เข้ามาที่02504735502 5047355For those of you who like to share some information or want to make inquiry about our university or my program, the international relation programs or the program about political science, please feel free to do so by contacting us at 025047355 025047355. Actually, we are on the way of developing the website for the ASEAN, the Center for ASEAN and International Study, which is the main sponsor of this program. I will let you know when it's due to open the website for general usage. That means later, not right now. Yes ค่ะตามที่ดิฉันตกลงไว้นะคะว่าจะพูดคุยให้ฟังถึงแหมสถานการณ์จับตาหลายสิ่งหลายอย่างในเมืองจีนเดือนนี้เดือนมิถุนายนค่ะถ้าจำกันได้มิถุนายนเมื่อตอนนั้นดิฉันยังเรียนอยู่เลย มิถุนายนเมื่อ25ปีที่แล้ว25ปีแล้วเนาะใช่25ปีที่แล้วเนี่ยนะคะช่วงซัมเมอร์แบบนี้แหละปี1989มีกรณีจีนสร้างความตื่นตะลึงให้กับสังคมโลกอยู่พอสมควรถึงกรณีการยังคงยืนหยัดอยู่ในวิถีของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ผู้นำไม่ได้ชื่นชมนิยมไอ้สิ่งที่เรียกกันในภาษาปัจจุบันว่าประชาธิปไตยตอนนั้นมีกรณีการเรียกร้องที่เทียนอันเหมินนะคะจัตุรัสเทียนอันเหมินแปลว่าประตูฟ้าเนี่ยนะคะที่
เทียนอันเหมินในสมัยปลายของเติ้งเสี่ยวผิงแล้วกำลังจะเปลี่ยนเข้าสู่การนำของรุ่นต่อไปก็คือรุ่นของเจียงเฉิงหมินเนี่ยนะคะตอนนั้นหลายท่านคงจำภาพอะไรแบบนั้นได้พอสมควรมีการเอาแท้งนี่นะคะรถถังออกมาวิ่งไล่จับอยู่กลางเมืองก็มีผู้คนเสียชีวิตไปมากมายแล้วก็มีการต่อต้านจากประเทศต่างๆนานามากมายอีกเช่นกันแต่ไม่รวมถึงประเทศไทยนะคะตอนนั้นไม่รวมถึงประเทศไทยแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีของจีนก็จริงๆแล้วถ้าหลายท่านจำกันได้เนี่ยนะคะตอนนั้นผู้นำจีนเนี่ยนะคะเรายังคาดหมายหน้าตากันได้ไม่ชัดเจนว่าหลังจากเติ้งแล้วจะเป็นใครอะไรแบบนี้นะคะจะเป็นเจียงแน่ไหมหรือว่าจะเป็นผู้นำที่ออกมามีบทบาทคนที่เขียนเรื่อง Prison Notebook นะคะไม่ได้หมายถึงกัมชี่นะคะ Prison Notebook นั่นเล่มจริงคือของแอนโทนิโอกัมชี่แต่ว่าเล่มดูสิแหมดิฉันลืมชื่อท่านผู้นำคนนี้ของจีนไปได้อย่างไรตอนนี้ก็จะเรียกง่ายๆว่าไม่ได้คือหลังจากนั้นมาเนี่ยนะคะหลังจากเหตุการณ์ที่เรียกว่ามีความเห็นที่แตกต่างจากเติ้งเสี่ยวผิงชื่อของผู้นำคนนี้ก็ค่อนข้างจะหายไปจากสารระบบดูซิหายไปจากสารระบบจนกระทั่งดิฉันลืมไปได้เลยเนี่ยไหนนึกหน้าออกนึกชื่อไม่ออกหน้าตีจริงๆท่านผู้นำท่านนี้เนี่ยนะคะที่หายไปจากระบบเนี่ยไม่ได้แปลว่าลูกหลานหายไปด้วยนะคะลูกหลานยังคงมีสายสัมพันธ์ที่ดีอยู่พอสมควรกับผู้นำในรุ่นปัจจุบันถ้าดิฉันนึกชื่อออกเดี๋ยวจะบอกทีหลังนะคะดูซิดิฉันลืมชื่อท่านผู้นำคนนี้ไปได้อย่างไรค่ะการครบรอบ25ปีของเทียนอันเหมินเนี่ยนะคะก็มีความทรงจำของผู้คนที่แตกต่างหลากหลายแต่สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจีนจดจำได้ก็คือว่ามีการต่อต้านวิธีการทำงานของรัฐบาลปักกิ่งภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะคะในสมัยนั้นถ้าจำกันได้ก็มีคนที่เราเรียกกันว่านักเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะแอคทิวิสต์เนี่ยก็หลบออกจากจีนมากมายบ้างก็เป็นศิลปินเนี่ยนะคะแล้วใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยไปถ่ายทอดเรื่องราวแบบนี้ในประเทศอื่นก็มีศิลปินจีนค่ะชื่อกัวเจี้ยนเนี่ยนะคะกัวเจี้ยนนะคะไม่ใช่กัวจิ้งนั่นถ้าออกเสียงตามแต่เจ๋วว่าก้วยเจ๋งนะคะกัวเจี้ยนคนนี้เนี่ยเขาก็ถือว่าโด่งดังในออสเตรเลียอยู่พอสมควรนะคะดิฉันเคยเห็นงานของเขาอยู่ที่ออสเตรเลียก็เป็นภาพมีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับกรณีแบบนี้นะคะคนนี้เนี่ยเริ่มถูกกักตัวละที่ไปจีนเนี่ยนะคะที่เมืองจีนก็นอกจากเขาแล้วเนี่ยก็มีอีกหลายคนเพราะฉะนั้นกรณีแบบนี้ก็เป็นการบ่งบอกว่ารัฐบาลจีนภายใต้การนำของสีจิ้นผิงเนี่ยสารภาพเลยค่ะว่าตอนที่สีจิ้นผิงขึ้นมาเนี่ยนะคะดิฉันเป็นเหมือนคนอีกหลายคนที่มองว่าจีนคงจะปรับไปอีกทิศทางนึงเนาะที่เปิดกว้างมากขึ้นเพราะว่าเปิดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเติ้งต่อเจียงต่อหูมาเนี่ยนะคะเจียงหมายถึงเจียงเจ๋อหมินหูคือหูจินเทาแล้วก็ดูจะเปิดรับกว้างมากขึ้นสีจิ้นผิงก็น่าจะเปิดเนาะตามแนวโน้มที่ควรจะเป็นปรากฏมันไม่ค่อยจะใช่แล้วเนี่ยนะคะแล้วนอกเหนือจากเรื่องที่เกิดขึ้นภายในแล้วเนี่ยเรื่องที่ไม่ค่อยจะใช่อีกที่สร้างความค่อนข้างจะกังวลให้ชาวโลกอยู่พอสมควรก็คือท่าทีของจีนในกรณีปัญหาทะเลจีนใต้นี่แหละแต่ครั้งนี้รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะไม่ใช่การปะทะกันไปมาปะทะนี่คือปะทะทางคำพูดนะคะยังไม่มีการปะทะทางกองกำลังอย่างแท้จริงแล้วก็ภาวนาว่าอย่ามีเลยนะคะรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเป็นคู่กรณีคือจีนกับเวียดนามแต่ว่าสัปดาห์ก่อนหน้านั้นนะคะเป็นจีนเวียดนามแต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ดิฉันจัดรายการไปแล้วเนี่ยคู่ศึกเปลี่ยนไปแล้วค่ะคู่ศึกในการสาดคำพูดใส่กัน
กลายเป็นจีนกับสหรัฐอเมริกาโดยตรงโดยเฉพาะเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะเขามีการประชุมสำหรับท่านที่ติดตามเรื่องความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะหรือว่าภูมิภาคเอเชียทั้งหมดเลยเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินการประชุมที่เรียกว่า Shangri-La Dialogue Shangri-La Dialogue เนี่ยนะคะจริงๆเป็นคือมีสิงคโปร์แล้วก็มีพูดง่ายๆมันมีพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาในภูมิภาคนี้เป็นตัวตั้งตัวตีแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะได้จีนเข้ามาเกี่ยวข้องนักแล้วก็อย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจีนก็ไม่ง้อนะคือชิงเกอร่าไดอะล็อกไม่อยากได้จีนไม่เป็นไรจีนก็มีเซี่ยงไฮ้ไดอะล็อกของตัวเองที่เล่าให้ฟังว่าครั้งที่แล้วก็ไปเจรจาต้าอ้วยกันดีกับวลาดิเมียร์ปูตินนะคะตอนที่มีการซ้อมรบอะไรกันด้วยเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ที่ว่าท่านรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะมิสเตอร์ช็อตฮาร์เกลไปพูดที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยการกระทำของจีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำลายเสถียรภาพของภูมิภาคอย่างรุนแรงแล้วก็สิ่งที่จีนทำเนี่ยอเมริกาไม่สามารถจะหันหน้าทำเป็นมองไม่เห็นได้คือเห็นเต็มตาแล้วก็เห็นว่าจีนเนี่ยไอการทำแบบเนี้ยคือทำลายเสถียรภาพก็แปลว่าเป็นภัยคุกคามในระดับหนึ่งนี่นะคะถึงแม้ว่าคำว่าภัยคุกคามหรือคำในภาษาอังกฤษคำว่า threat เนี่ยจะยังไม่หลุดออกมาจากฝ่ายเจ้าหน้าที่ทางการของทั้งสองฝ่ายอันนี้ดิฉันชื่นชมมากนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ก็แห่งมาประมาณนานแล้วพอสมควรแล้วเนี่ยโดยเฉพาะจีนนี่กรณีตั้งแต่ทะเลจีนตะวันออกหรือทะเลญี่ปุ่นเนี่ยนะคะแต่คำแบบนี้จะไม่หลุดออกมาจะไปเลี่ยงใช้คำอื่นเพราะว่าถ้าเกิดว่าใช้คำว่าภัยคุกคามหรือ threat หลุดออกมาปุ๊บเนี่ยสเกลของเขาเรียกอะไรperception การรับรู้ของหรือว่าการมองภาพของเหตุการณ์นี้ก็จะไปอีกแบบหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นต้องชื่นชมสองฝ่ายนะคะว่าถึงแม้ว่าจะสาดคำพูดใส่กันแต่ก็เป็นคำพูดระดับพยายามเบาๆนิดนึงแต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าพอมิสเตอร์ฮันเกลเนี่ยนะคะ U.S. Defense Secretary ออกมาพูดอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมาทันทีทันใดเลยค่ะรองตำแหน่งเขาคือรองคล้ายๆกับอะไรล่ะรองผู้บัญชาการของ PLA ก็คือ People Liberation Army เนี่ยค่ะกองทัพประชาชนจีนเนี่ยก็ออกมาโต้ได้ฉับพลันทันใดเหมือนกันว่าเฮ้ยอยู่มันต้องเข้าใจนะว่าจีนเนี่ยไม่ใช่คนที่จะใช้ความรุนแรงหรอกแต่ว่าถ้าใครใช้จีนก็ตอบโต้นะก็เลยว่าตกลงคำพูดที่มันดูเหมือนจะสเกลเบาๆนี่มันจะเบาจริงไหมอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ for this section we mostly talk about what's going on in China. I just remind the audience in Thai first that actually in the first half of this not this the first half of June so many people might specifically those who don't have what is called the perception that the Beijing government do the right thing at the Tiananmen Square might remember that this year is the 25th anniversary of the Tiananmen have to say the massacre because the international society accept that event as a massacre. And when so many people, especially the Chinese, do something as to celebrate this anniversary or to remind other people that 25 years ago this massacre actually happened, most of them are detained already. And apart from that, I say to the Thai audience that recently they got a verbal war. Can I use the verbal war? It's too harsh word. A verbal harshness between China and US directly. The last round is between Vietnamese and the Chinese, but this time is the Chinese and the US. That's quite dangerous in this for this movement. It occurred first as the US Defense Secretary Mr. Chuck Hagel said
at the Shangri-La Dialogue visit held in Singapore this year that China territorial claims in the South China Sea were destabilizing the region and that Beijing's failure to resolve such disputes threatened East Asian long-term progress. And in response, the deputy, what is called? The senior Chinese military, he's the deputy for the PLA, that is the People Liberation Army of China, the big army indeed, said that actually China will not be the first who initiate aggressive action in South China Sea, but would respond if others did. That's quite a dangerous movement indeed. And we got a few minutes. I like to say something that so many people might interested. Allow the earlier this week, right? Allow Monday or Tuesday. You may have heard that King Juan Carlos of the Spanish crown had decided to abdicate his crown to his crown prince Felipe, and this make other people remind of the Queen Beatrice of the Netherlands or the House of Orange did before, and before her, so many royal crown prince, not royal crown prince, so many European crown have do the same. Actually, so many people act, not officially act, of course, it's quite hard to ask something like that. Just speculate, or perhaps not the right word, just wonder, perhaps this is the perfect word, just wonder whether this trend of education will proliferate to the House of Windsor, because I think that today, right, not this year, this year, oh yes, maybe this year or maybe next year, if Queen Elizabeth II still serving her nation, she will be the longest monarch in reigning of at least of European country, but in the world, I'm not sure. I will check that and tell you later. But the thing is that for Queen Elizabeth II, she said that no, she will not do that. She take a vow and at the head of the English church. Please remember that England have its own church, which is called the English church, the Anglican church, as the head of an Anglican church who already take the vow that she will serve her nation all her life. That means no education for Queen Elizabeth II. ค่ะ เราไปพักเบรกกันนะคะ ก่อนที่ This is World Around the Clock program. Yes. The recently passed song that you hear is called Sleep Now is the Fire. Fire indeed in so many countries. For Thailand, I'm not sure. We have to wait and see how the current situation will turn out to be. ค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการแล้วดิฉันก็เรียนให้ท่านผู้ฟังทราบเมื่อช่วงต้นรายการแล้วนะคะว่าดิฉันได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สาวสวยขอบอกอย่างน้อยๆก็ดีกว่าดิฉันแหละแน่นอน100% แอบหัวเราะนะคะค่ะท่านอาจารย์ที่นามสกุลคุ้นๆอยู่อาจารย์อาจจะไม่คุ้นผู้ฟัง ทำไมจะไม่คุ้นน่ะค่ะท่านอาจารย์ดูที่ฉันลืมชื่อจริงเธออาจารย์แพรอาจารย์จิตขจิตพันธ์คือดิฉันมีปัญหากับชื่อ2ชื่อนี้ค่ะเพราะว่ามีเพื่อนชื่อจิตสุขุมกับขจิตพันธ์แล้วก็จะเรียก2ชื่อนี้สลับกันเป็นประจำค่ะดิฉันได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ขจิตพันธ์กฤษพลวิมานเห็นไหมนามสกุลคุ้นๆใช่ไหมเพราะว่าหลายท่านนะคะที่ฟังรายการนี้อยู่คงจำได้ว่าอาจารย์วิมานมาพูดคุยให้เราฟังถึงเรื่องของ intellectual property right วันนี้นะคะมาจากกฤษพลวิมาน
ไม่ใช่สิต้องอ่านว่ากฤษพลวิมานอาจารย์วิมานว่าดิฉันประทีนึงนะกฤษพลวิมานแฟมิลี่นะคะแต่ครั้งนี้มาพูดที่เราฟังเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะก็ขอต้อนรับท่านอาจารย์ดร.ขจิตพันธ์กฤษพลวิมานนะคะ Before we have an interview or talk to อาจารย์ดร.ขจิตพันธ์กฤษพลวิมาน how it was quite hard for me to pronounce the surname indeed อาจารย์วิมาน complained so many times as I told the audience in Thai earlier in the program that for today's program the second section we will have an interview session or a talk session to อาจารย์ดร.ขจิตพันธ์ about how the so-called technology advancement in our regions turn out to be in of course general views first because so many people who listen to this program might not have a clear general views about these kinds of technologies movement around these regions ค่ะเราจะเริ่มต้นด้วยภาพกว้างๆก่อนนะคะอาจารย์ว่ามันเป็นยังไงค่ะค่ะก็ alright okay let me introduce you about the IT technology information technology and telecommunication network first this might be the basic infrastructure that should be installed and should be created all over the country because as we know that now is that like the globalization world yes so it means that we have to create the channels to communicate with each other with other countries and we have to also create or build up the way to send or submit something this can be like the message or even our document so these things we have to build up like the information technology and telecommunication network yes this can be helped yeah okay ค่ะในภาคภาษาอังกฤษเราซัมอัพแบบนั้นนะคะเราบรีฟแบบนั้นทีนี้ในภาคภาษาไทยอาจารย์จะให้ภาพยังไงดีคะว่าไอ้เกตเวย์ที่ว่าเนี่ยนะคะอินฟราสตรัคเจอร์ตรงนั้นเนี่ยจริงๆรูปร่างหน้าตาประมาณไหนดิฉันว่าตอนที่ท่านผู้ฟังไปเมื่อสักครู่นะคะหลายท่านอาจจะหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาฉันกำลังใช้มันอยู่ใช่ไหมเนี่ยแบบนั้นค่ะสมาร์ทโฟนหรือว่าเครื่องโทรศัพท์มือถือที่พวกเรามีกันอยู่นี้คือก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเป็นแค่ device แค่อุปกรณ์หรือเป็นเครื่องมือแต่ว่าถ้าพูดถึงอินฟราสตรัคเจอร์จริงๆนะคะก็คือมันกว้างมันจะเป็นลักษณะที่ว่าสมมติถ้ารัฐบาลหรือว่าผู้ให้บริการทางด้านไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์หรือว่าการสื่อสารผ่านดาวเทียมอันนี้เราจะพูดถึงอินฟราสตรัคเจอร์กันโดยองค์กว้างแล้วผ่านดาวเทียมนี่ทีวีอะไรก็ใช่เนาะรวมถึงเพราะว่าตอนนี้คือมีทั้งทีวีแบบเคเบิลเป็นทีวีแบบหนวดกุ้งธรรมดาแล้วก็ทีวีเป็นลักษณะของดาวเทียมหนวดกุ้งนี่แทบไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแต่บางคนบอกว่าตอนนี้หนวดกุ้งกับจะดูดีกว่านะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าสำหรับรองรับดิจิตอลทีวีในเบื้องต้นใช่แล้วไอ้เรื่องแบบนี้จริงๆแล้วอาจารย์คือพูดตรงๆเลยก็คือคนเนี่ยก็คือใกล้ตัวแหละรู้อยู่ว่าโลก globalize เนี่ยมันทำให้ไอ้พวกนี้มันสัมผัสกับเราได้จริงได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เป็นในลักษณะที่ว่าเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสาร communicate กับคนที่อยู่อีกซีกโลกนึงหรือว่าอยู่ในบ้านใกล้เรือนเคียงเราได้ด้วยราคาที่ถูกถ้าพูดถึงสมัยก่อนเนี่ยก็คือเป็นแค่โทรศัพท์อย่างเดียวก็อาจจะราคาแพงนิดนึงหรือว่าถ้าเขียนจดหมายก็จะใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะคะในปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีต่างๆด้วยอินฟราสตรัคเจอร์พื้นฐานเกี่ยวกับทางด้านการสื่อสารจิ้มปุ๊บถึงเลยใช่ค่ะแล้วก็ราคาถูกด้วยเนื่องจากว่าที่ราคาถูกก็เนื่องจากว่ามีผู้ให้บริการหลากหลายบริษัทเขาก็จะแข่งกันให้โปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้ารวมถึงผู้ให้บริการเหล่านั้นอาจจะไปสร้างการให้บริการกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมันก็คือเหมือนกับข้อได้เปรียบอะค่ะว่าสมมติถ้าคุณใช้ที่บ้านเราใช้ยี่ห้อ ABC อยู่ใช้กับเครือข่ายของ ABC อยู่พอเราไปประเทศเพื่อนบ้านเขาก็มี ABC ติดตั้งอยู่แล้วมันก็อาจจะมีโปรโมชั่นว่าไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆไม่ต้องโรมมิ่งนะอะไรอย่างเงี้ยกับประเทศไทยเหล่านี้เป็นต้นเขาก็จะมีเทคนิคอะไรเหล่านี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันถามจริงๆเหรอว่าในแถบบ้านเราเนี่ย10 ประเทศเนี่ย
มันมีไอ้อาจารย์ที่บอกตะกี้ว่า ABC ใช้ในบ้านเราด้วยไปใช้ในบ้านอื่นด้วยเนี่ยมันมีหรือยังมากน้อยแค่ไหนก็เท่าที่ทราบตอนนี้คือเหมือนกับว่าก็จะมีแต่ไม่ขออนุญาตนามแล้วกันเนาะก็หมายถึงว่าบริษัทบ้านเราที่เขาดูแลเรื่องระบบเครือข่ายโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตในบ้านเราเขาก็ไปทำธุรกิจก็คืออาจจะเป็นชื่อบริษัทหนึ่งแต่ว่าอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านค่ะเพราะฉะนั้นคือเราก็จะสังเกตได้ง่ายๆเวลามีโปรโมชั่นหรือว่าโทรศัพท์ไปประเทศนี้หรือว่าเราเดินทางไปประเทศนี้ก็คือจะเสียค่าโรมมิ่งกลับประเทศไทยเนี่ยด้วยราคาต่ำหรือไม่เสียเลยไม่เสียเลยนี่ยังไม่เจอนะอาจารย์นี่ด้วยมีไม่เสียเลยด้วยอาจจะไม่มีแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบด้วยเรทกับบริษัทอื่นๆหรือเจ้าอื่นๆก็คืออาจจะได้เรทต่ำกว่าแต่ว่าถ้าจะสมมติถ้าเขาอยากจะเรียกลูกค้านะคะสมมติว่ามีนักธุรกิจมาทำธุรกิจที่ประเทศนี้เยอะใช่เขาก็อาจจะโอเคสำหรับคนที่ลงทะเบียนใช้โทรศัพท์ที่ประเทศนี้เป็นระยะเวลา1 ปีก็อาจจะแบบว่าอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรบางอย่างที่บอกว่าโอเคเหมือนกับซัพพอร์ตให้เขายังที่จะเลือกใช้การบริการของเจ้านี้อยู่คือดิฉันพยายามจะนึกภาพว่ามันจะคล้ายๆกับในยุโรปหรือเปล่าอาจารย์ลองนึกภาพดูนะอาจารย์ออสเตรเลียหรืออเมริกาอังกฤษค่ะอังกฤษเหมือนกันโอเคลองนึกดูดิตอนที่อังกฤษเนี่ยมันไม่มีไอ้นี่ใช่ไหมคืออังกฤษมันจะอยู่ในเครือข่ายมันถูกแบบอยู่ในเครือข่ายของเขาแต่ว่าพอในยุโรปปุ๊บเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นโซนเนาะโซนยุโรปใต้ก็จะมีคล้ายๆกับกลุ่มบริษัทอ่ะคือคล้ายๆกับเป็นจะบอกว่าซินดิเคตก็ไม่แน่ใจนะแต่เหมือนกับว่าสมมติเป็นยี่ห้อ ABC ใช่ไหมแต่ว่ากลุ่มยี่ห้อ ABC ก็จะมี DEF เป็นพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีกขคเป็นพันธมิตรนะถ้าเกิดว่าคุณใช้กลุ่มบริษัทอย่างนี้นะพอไปถึงในยุโรปใต้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถโอเคได้ถูกหน่อยอะไรเงี้ยแต่นี้ในแถบประเทศเราเนี่ยมันสามารถมีแบบนี้ไหมหรือว่ามันมีแค่ของเราที่เข้าไปเรายังไม่ได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนอะไรกันมากมายคิดว่าน่าจะมีนะคะเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราดูดีๆเนี่ยผู้ให้บริการโทรคมนาคมบางเจ้าในประเทศไทยเจ้าของก็จะเป็นนักธุรกิจจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นจะบอกนะว่าสิงคโปร์มานะซิงเทลหรือเปล่าเนี่ยพยายามไม่พูดไม่เป็นไรพูดไปเถอะอยากรู้เพราะฉะนั้นก็คือมันอาจเป็นไปได้ที่ว่าเขาก็จะมีในลักษณะเป็นพันธมิตรกันเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกไว้ค่ะคือการใช้ยี่ห้อเดียวใช้แบรนด์เดียวในการให้บริการเครือข่ายต่างๆเนี่ยบางทีมันจะทำให้ผู้ใช้เองหรือผู้บริโภคเน็ตเวิร์กเหล่านี้เนี่ยหรือผู้บริโภคที่ใช้เครือข่ายมือถือเนี่ยรู้สึกว่ามันจำกัดเขาเลือกไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติว่ามีผู้ให้บริการ2-3ผู้ให้บริการมาซึ่งเขาอาจจะเป็นพันธมิตรกันอยู่แต่เราไม่รู้แต่ก็เรารู้สึกว่าดีนะผู้บริโภคก็จะรู้สึกว่าดีนะดูเหมือนมีเยอะถูกไหมแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยจริงๆแล้วโอลิการ์คมาก็อาจเป็นไปได้ที่ว่าก็คือเจ้าบริษัทเดียวกันนั่นแหละเป็นคนทำได้ทุนขนาดนี้อะไรแบบนั้นใช่ไหมมีใช่ไหมในบ้านในแถวๆบ้านเราเนี่ยมีแบบนี้แล้วค่ะแต่ว่าคงไม่ยังไม่เยอะอาจจะเนมได้ไหมอยากคือไม่ต้องเนมชื่อก็ได้นะแต่ว่าเนมประเทศที่เราสามารถแต่ละฉันไปประเทศนี้นะฉันหิ้วไอ ABC ของฉันไปเนี่ยนะฉันก็โรมมิ่งถูกมาฉันก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนซิมของเธอก็ได้เนี่ยเพราะปกติสมัยก่อนเวลาเราจะไปไหนเลยใช่ป่ะเราก็ต้องไปฉันซื้อซิมนะก็ต้องมาอ่านซิมของมันอีก international use เปล่าว่าอะไรเงี้ยใช่ไหมมันมีไหมตอนนี้นะเวลาเนี้ยตอนนี้ก็เท่าที่ทราบก็มีมาเลเซียกับสิงคโปร์2 ที่แต่ว่าบริษัทอะไรนี้ก็จำชื่อไม่ได้ค่อนข้างยาวแต่ก็น่าจะมีพันธมิตรกันอยู่เพราะว่าในกรณีของสิงคโปร์มันมีแต่ซิงเทลที่เดียวแล้วส่วนมาเลเซียก็โอเคอาจจะมีสัก 2-3 เจ้าอะไรก็ว่ากันไปถูกไหมมีพันธมิตรกันอยู่แต่มันก็เหมือนกับเป็นง่ายคือเหมือน2 บริษัทเขาก็ทำเทคนิคการค้าค่ะผู้ให้บริการทางด้านเครือข่ายแต่จริงๆ end user อย่างเราน่าจะได้เปรียบนะใช่ค่ะอย่างที่บอกก็คือเหมือนกับเราก็จะไม่ต้องกังวลละว่าพอเราจะไปประเทศนี้เราจะต้องไปเปลี่ยนซิมไหมค่าโรมมิ่งเท่าไหร่ถ้ามีคนโทรเข้ามาเราจะรับดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเคยไงรับทำไมเดือนนี้ทำไมไม่แพงจังบางทีบางเจ้าก็คือจะมีชาร์จคือโทรไปเราโทรไปหาโทรกลับประเทศไทยเสียตังค์แน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดเรารับเนี่ยบางทีเราบางคนไม่ได้อ่านคอนดิชันไม่ได้อ่านไม่เลยคือด้วยความที่เผลอเลยไงเปิดมาปุ๊บมีเข้ามาฉันว่าฉันไม่ได้ทำโรมมิ่งนะเธอมาตอนไหนรอเลยทำไมดักสัญญาณเร็วมากเดี๋ยวนี้นะคะต้องใช้คำนี้ค่ะอาจารย์ว่าสำหรับท่านที่เดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ท่านที่ใช้บัตรเครดิตท่านที่ใช้การติดต่อผ่านระบบมือถือค่ะเวลาที่ไปถึงเกตปุ๊บขอความกรุณาสังเกตนิดนึงนะคะจะมีป๊อปอัพเมสเสจบอกว่าคุณจะโรมมิ่งไหม
บางทีก็แหมบางท่านอาจจะมือไวนิดนึงสบายเร็วนิดนึงก็กด ล โอง เคกด yes อะไรไปอย่างเดียวไปโดยไม่รู้ตัวถ้าท่านเป็นแบบนั้นปุ๊บจ่ายอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นขอความกรุณานิดนึงว่าเรื่องของเทคโนโลยีข่าวสารพวกนี้การติดต่อพวกนี้เนี่ยมันฉับไวมันค่อนข้างรวดเร็วแต่ว่าที่เราพูดกันอยู่ณเวลาเนี้ยมันแค่การติดต่อสื่อสารเนาะใช่ค่ะเป็นแค่เพื่อง่ายเป็นช่องทางเป็นแค่ช่องทางหนึ่งเท่านั้นซึ่งจริงๆแล้วมันมีอีกหลากหลายช่องทางอีกหลากหลายคอนเทนต์วิธีมันเป็นยังไงโอเคถ้าเมื่อสักครู่ที่เราพูดคุยกันเป็นลักษณะของ mobile communication คือการสื่อสารผ่านโทรศัพท์มือถือหรือการสื่อสารเคลื่อนที่ใกล้ตัวสุดแล้วเนอะตอนนี้อีกอันนึงก็คือให้ใกล้ตัวอีกนิดนึงก็คือสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยบางคนก็จะมีประเภทที่ว่าสามารถใช้งานอย่างอื่นได้นอกเหนือจากใช้โทรศัพท์พูดคุยกันอย่างเดียวถูกไหมคะก็คืออย่างเช่นเล่นอินเทอร์เน็ตได้บางคนสมาร์ทโฟนบางคนอาจจะเป็นเครื่องใหญ่หน่อยนึงคือสามารถดูเอกสารอะไรบางอย่างได้ลักษณะแท็บเล็ตก็คืออยากจะเป็นลักษณะของโมบายเดเวิซ์เหล่านี้อย่างเช่นสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะคะหรือไม่ก็เป็นเน็ตบุ๊กก็ได้ขนาดเล็กอะไรก็ได้ที่เป็นเราสามารถ handle เราสามารถถือไปได้ในลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือที่จะทำให้เราเนี่ยพูดคุยอ่านดูส่งอะไรทั้งหลายแหล่นะคะผ่านเครือข่ายทีนี้มันก็มีอยู่2แบบก็คือจะผ่านเครือข่ายอย่างใดบ้างอย่างแรกก็คือโอเคละเราผูกกับบริษัทผู้ให้บริการทางอินเทอร์เน็ตอย่างที่2ก็คือ Wi-Fi ซึ่งเราจะเห็นว่าเราคุ้นเคยเนาะใช่เราจะตู้เราก็ใช้ Wi-Fi นะเนี่ยซึ่งถ้ามันมี2แบบอีก Wi-Fi คือยังไงWi-Fi มันก็มี2แบบคือแบบล็อกให้เฉพาะบุคคลในกลุ่มเฉพาะเท่านั้นคือเราต้องมีพาสเวิร์ดต้องมีอะไรแบบนี้เนาะอาจจะต้องมี secret key บางอย่างมีโค้ดนะคะก็อีกแบบนึงเป็นลักษณะของ public Wi-Fi ก็คือผู้ที่อยู่บริเวณนั้นก็สามารถที่จะใช้งานได้ใช่ค่ะซึ่งเราก็จะจริงๆบ้านเรามีนะแบบหลังนี้บ้านเราก็มีเยอะขึ้นนะค่ะแต่ว่าจะเป็นแค่บางที่เท่านั้นเองบางจุดอุตส่าห์พูดให้กำลังใจประเทศไทยบางที่และบางจุดคือสุดท้ายยังไงเนี่ยก็คือเราก็ไม่รู้แหละนะที่เขามีเพราะว่าเขาลืมล็อกหรือเปล่าแต่ว่าอย่างบางประเทศเนี่ยคือเราก็จะเห็นว่าใจร้ายมากเนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันคือบางคนเขาก็สมมติถ้าเราไปคาเฟ่ไปร้านใช่ไหมเราก็ต้องไปขอเขาอยู่ดีต้องไปขอ ID ไปขอพาสเวิร์ดกับเขาอยู่ดีน้อยนักที่เขาจะปล่อยมาให้หรืออย่างบางทีเราต้องไปลงทะเบียนก่อนล่วงหน้า TOT ใช้วิธีลงทะเบียนราคาไม่ทันอะไรประมาณนั้นนะคะมันเกินแบบพื้นที่ในนี้แบบเราก็คิดว่าเราไม่น่าจะเกินคนที่พันนะแต่ว่าเราก็คือลงทะเบียนไปทีไรก็เกินทุกทีแต่ว่าเขาก็จะขยันไปตามเมืองท่องเที่ยวใหญ่ๆนะคะเขาก็จะขยันขึ้นป้ายว่าฟรี Wi-Fi แต่ว่าก็คือหลายคนก็คอมเพลนอย่าว่าแต่เราเองเลยนะคะว่านักท่องเที่ยวก็คอมเพลนว่าเฮ้ยบ้านยูมีป้ายแปะไว้แต่ว่าเขาไม่เคยได้เลยเราก็จะบอกว่ายูอันลัคกี้ไงมันเหมือนกับถ้าเราไปประเททอื่นอย่างเงี้ยที่เขาอย่างญี่ปุ่นใช่ไหมคะเขาก็จะแบบว่ามีฟรี Wi-Fi ค่อนข้างเยอะบางทีแทบจะทั่วเขตเลยเฉพาะโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะทำให้ความรู้สึกของนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้เดินทางนักธุรกิจเขาสะดวกใช่แล้วก็แบบกังวลเรื่องคือมันไม่ใช่แค่สะดวกการเดินทางอย่างเดียวนะคือประเทศที่แน่นอนคือเขาไม่ได้ใช้ภาษาท้องถิ่นได้กันทุกคนอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกประเทศจะเฟเวอร์ภาษาอังกฤษอะไรกันมากมายเพราะฉะนั้นอะไรแบบนี้แล้วคุณครู Google เนี่ยจะช่วยได้มากใช่คือจริงๆอย่างน้อยมี Wi-Fi ให้เขาได้เสิร์ชหาแผนที่หาแมปของทุบของรถไฟใต้ดินถ่ายรูปไว้แล้วก็ถามก็ได้ว่านี่อะไรก็จังโอเคไงแต่ว่าประเทศไทยคงต้องใช้เวลานิดนึงค่ะอาจารย์คะก่อนที่เราจะไปพักเบรกกันอาจารย์ could you please summarize what you said so far in this section because we talk so many content indeed about devices and about content. Could you please summarize it? All right. This for the previous section, I mean this session, I just would like to summarize about that the infrastructure, the main infrastructure that should be created or implemented in the country, because like this one is just the basic channels and the basic gateway that we can you mentioned this so many times that we can communicate and we can build up anything else after the infrastructure has been installed. I think this one is the most important thing. Although we have the smartphone with the latest version or the very technology version, but our network, our infrastructure still be the same spirit, still plain comparing to other countries. So it's useless. Yes, can I say something like this? Like when you have very
most advanced devices, so many whatever the brand of the smartphone that you call it. It's like if we have the luxurious car, right? And the speed limit is 250 kilometers, something like that. But our road is so poor. Yes, it's traffic jam. So we can't use like 100 miles per hour as the performance, as its real performance. Not that bad. But the thing is that, can I just say something like this? Oh, you don't mind that? Okay, that's okay. So, according to your own judgment, our technology infrastructure is really poor. Not quite poor. I mean, not quite poor. But okay, it's not coverage all over country. Yeah. Now okay. it's just a little big rating cities. from 0 is the very very severely poor till 10. All right. The full one. Okay, I rated just only 8, maybe 10 in Bangkok. Maybe 10 in Chiang Mai, Bangkok, or maybe in the big cities. But we have to think that foreigners or other people not traveling to Thailand, just Bangkok, Phuket, Samui Island, or Chiang Mai. But they might do some business. Samui is already live up for the curfews. Okay. Chiang Mai is on the way. Phuket as well, I think. Yes. And Phuket Island as well. Yeah. The thing is that so many provinces that you mentioned, if we compare the geographical site to the whole country, that's less than 20%, I think. Yes, and actually for this infrastructure, I think the people, the person who benefits, who got the benefits from this is Thai people. Yes, of course. Yes, for if it's otherwise, for Thai why don't people, we pay our tax? No, I didn't really like that. Okay, go on, please. I mean, because Thai people should gain all these benefits from this infrastructure. Yeah. We don't mention a foreigner at all. But in this case, so the infrastructure should be covered, should cover all over country, so they can have a lot of facilities, such as it's easy to connect other people, it's easy to connect hospital, or it's easy to submit the document to school, to university in case of that curfew or traffic jams. So they said everything. I mean, everything is for Thai people. Yeah. So if our government or the minister. Right now we don't have a government. Consider we about have this. Only the protector. Yeah. I mean, maybe next year. No. Next year. No. The next 2 years, not 10 years. Oh, I don't know. Who knows? ค่ะ เราไปพักเบรกกันนะคะ แล้วเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ Who gonna test who I don't know exactly, especially in our Thai society, that we have a very careful protector who don't want so many people to testify so many events. Just let that pass. We will go back to talk about compatibility of devices, that what we intended to talk more about this, because when you use so many technologies, some people may face the problem like myself. When you carry your up-to-date mobile phone and think that your technology, your version can use in other country, but actually it's not. Why is that so? That's so true. That's very true. Yeah. Because different countries, so different technology and different infrastructure as well. For example, if we mention about the wireless communication, we can't see the cable because it's nothing wireless. It's like a wave, just propagating wave from this mobile to another mobile. Yes. So if we go to other country or go to other regions that are quite different, that they like propagate different frequency of wave. Oh, yes. So in this case, our mobile might cannot work, or maybe cannot work, right? Not dead. Cannot work. Not absolutely dead. If we go back to our country, so it still works. Okay. Yeah. Yes, and for example, like although our mobile, although it doesn't work well because in our country we use, like, for example, 1800 megahertz. Yeah. But if we go to or we travel to other country,
which locates about, for example, 2,000 megahertz, for example. And our mobile has the capability just only for 1.8 megahertz, 1,800 megahertz. So when we go to that place or that country, so it doesn't work at all. So in this case, we have to check first, or maybe there should be like quite delicate matter. I don't know that because this one is related to the hardware, to the mass, to the product, to the device. But the thing that might be helpful, might be useful is that our countries, or for example our region, should set up some standard about wave propagation, about the frequency broadcasting, and also about the mobile device, that this can like help people or help everyone can travel to other place or other areas without difficulty at all. Yes, and without like without discriminate of the communication network. So in that case, that means our region, our beloved ASEAN, that we're gonna be an ASEAN community in the near future. Actually, we don't have the precise plan to do this kind of thing, right? In your knowledge. Normally, I mean, naturally, mobile communication network, I mean, the standard. Yes. Either Thailand or Singapore or Malaysia or Laos might depends on European or American standard. I hate the word American standard. not something in the Thailand. No, not at all. Yeah, but the way American things. Yeah, because like those European countries or those Western countries, they create many standards about the mobile communications. So for the developing country or underdeveloped country might follow their way, follow their standard. But the thing is, maybe Laos might follow European standard and Thai follow American standard. Yes, and Singapore has their own standard. Yes. Yeah. So if we combine everything together, or if we have to link other countries in this region together, so it might be difficult because we use the different standard. The thing is that right now we still have some different standard that you mentioned. The thing is that we talk to each other for quite a long time that we will turn out to be beloved one region, one destiny under the ASEAN community. In that case, it should mean that we should provide more compatible standard, right? Have any country like perhaps Singapore or perhaps Thailand, have they ever said that, come on, I will be the host to set up something like a accepted standard? All right, I see your point. This can be happened. But this can be, but not right now. Not right now. Because if we have to set up the host first. Maybe can Thailand volunteer that from now on I will be the host to do this kind of thing? It depends on like the Ministry of ICT. Let ask the Lord Protector. That they can set up the meeting first or not, because sometimes it's not a problem at all about the compatibility thing, but sometimes it happens. Actually, for the big city, I'm quite sure that for the big city, it is not a problem at all, because they might support every frequency, every channel for different mobile device for different standard already. But for the province, other province far away from the big cities, this might be some difficult thing. Let me say something like this, something that you mentioned about the big city. I think that right now perhaps cannot call the big city at all, like in Bangkok or in Singapore, which is the city-state itself. Right now, I think that we better use the word like megalopolis, something like that. Because when you mention big city,
Nakhon Sawan is quite big enough, but they haven't got this kinds of infrastructure that you mentioned. Yes. That means actually, when we talk about this kind of advanced technology or highway, whatever you call it, we quite easily found and compatible with what this so-called megalopolis around the world provide for us, and specifically those who regarded as the desert, they have no problem at all. But the thing is that so-called desert is quite few, right? And at least right now, the middle class people. Actually, these middle-class people, they are the one who buy the up-to-date technology. Yes, that's right? another important thing. Yeah. Because although we have the best infrastructure, although we have the most updated mobile or tablet, but it's useless or it's waste. It's the best not thing. That useless. It's quite waste for like the poor people or the lower people because they think that it's not necessary for them. Yeah. They just use the normal the common mobile. Yeah. Or they can the dialogue system. Yeah. no. I mean just like I say. Not the dial, but no need to. I actually don't want to mention about the brand. Okay. Yeah. Because if they stay in like riot, I don't mention that riot people. Is for I don't want to mention about this, but in riot, maybe it's not necessary to communicate in such fashion. To link to other to link to people in other countries. Maybe but just only few businessmen here. So in this case, they just use only the common thing, the common infrastructure. To be honest, I think that you made me think of something that is quite not quite, but at least for those who interested in the way the globalizing world unfold itself, we call this as a digital divide, to be honest. But we haven't got enough time for this break. Ajahn Prai, you have to summarize this time. It's quite the opposite because normally you most of the guests they speak in Thai first, but for your case you speak in English first, so you have to summarize in Thai for me. Okay. Yes, that's good for me. ค่ะก็คือสำหรับเซสชันนี้นะคะก็คือเมื่อสักครู่นึงที่เราพูดคุยกันหลายประเด็นเนาะใช่ค่ะก็คือเกี่ยวข้องกับ compatibility ในที่นี้นะคะก็คือลักษณะของความเข้ากันได้นะคะของอุปกรณ์มือถือของเรานี่แหละกับระบบเครือข่ายนะคะซึ่งถ้าเกิดเราใช้ในประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเขาก็สร้างมาจูนให้เรานี่แหละจะจูนมาเรียบร้อยแล้วใช้คำว่าจูนละกันนะคะแต่พอเราไปต่างประเทศเนี่ยบางทีอาจจะใช้ความถี่คลื่นที่แตกต่างกันนิดนึงนะคะซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าบางอย่างเนี่ยบางทีทำไมเราต้องไปเปลี่ยนซิมนะคะต้องไปเปลี่ยนซิมที่สนามบินเพราะว่ามันคือเป็นตัวกำหนดคลื่นความถี่ได้อย่างหนึ่งคือเป็นตัวกำหนดนะคะว่าโทรศัพท์ที่เราถือไปเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะเปลี่ยนความถี่เพื่อที่จะให้เข้าไปกับให้เข้ากันได้กับประเทศที่เราจะไปหรือเปล่านะคะรวมถึงมาตรฐานการส่งสัญญาณอะไรต่างๆแต่ละประเทศก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือควรจะมีมาตรฐานอะไรสักอย่างหนึ่งไหมที่ถ้าเราจะมีใครเป็นเจ้าภาพนะคะในการเซตอัพสำหรับ region ของเรานะคะในแถบ AAC หรือแถบอาเซียนของเรายังไงก็ได้นะคะว่าเพื่อประชาชนเพื่อ people ของเราเองเนี่ยได้ผลประโยชน์สูงสุดพูดง่ายคือทำทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนเราได้ผลประโยชน์สูงสุดสะดวกคล่องที่สุดไม่ว่าเราจะไปลาวไปพม่าไปเขมรหรือไปสิงคโปร์อยากให้ความสะดวกและคล่องเนี่ยเท่ากันไม่ใช่ว่าไปประเทศนี้แล้วรู้สึกว่ามันติดขัดหน้าไปประเทศนี้แล้วสบายมากอะไรอย่างนี้ลองนึกถึงเวลาที่เราจำเป็นต้องทำธุรกรรมเร่งด่วนหรือว่าจำเป็นที่จะต้องคือมีเหตุขัดข้องต้องตรวจสอบติดตามว่าคนทั้งบ้านเป็นอย่างไรหรือว่าเกิดมีอุบัติเหตุอะไรแบบนี้นะคะการที่เรา facility เรื่องราวเหล่านี้ได้เนี่ยมันก็จะทำให้
ประชาชนของเราในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ประชาชนคนไทยเนาะแต่เราหมายถึงประชาชนของภูมิภาคที่ดูจะกำหนดชะตากรรมร่วมกันแล้วในระดับหนึ่งว่าเราจะเป็นสมาชิกของประชาคมอาเซียนแต่ว่าเท่าที่ฟังอาจารย์แพรมาเนี่ยนะคะอาจารย์ขจิตพันธ์มาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยดูจะยังไม่มีเจ้าภาพหลักเลยที่จะพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้ในกลุ่มประเทศเราเป็นไปได้ไหมคะที่เราจะเสนอประเทศไทยว่าเราอยู่ในถ้าในทางภูมิศาสตร์การเมืองนะคะอาจารย์ในทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยหรือภูมิศาสตร์เศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่าประเทศไทยอยู่ในทำเลที่ดีมากๆเป็นศูนย์กลางจริงๆของภูมิภาคนี้นะคะถ้าเราทำตรงนี้ดีไหมมีความเป็นไปได้ไหมในทัศนะของอาจารย์ก่อนที่เราจะไปเบรกกันอาจารย์พอจะก็ก่อนอื่นถ้าสมมติถ้าเราจะเสนอเป็นเจ้าภาพเองจริงๆนะคะมันก็จะต้องดูความพร้อมเพราะว่าถ้าเป็นเจ้าภาพจริงๆเนี่ยเขาก็มักจะต้องให้เราเป็นตุ๊กตาทดลองทำก่อนทดลองใช้ก่อนหมายถึงว่าในกรณีของเป็นเจ้าภาพสร้างมาตรฐานอะไรต่างๆก็คือมันอาจจะต้องมานั่งก็ต้องหาแนวร่วมหาผู้ที่เข้าร่วมในเรื่องว่ามือถือเราจะปล่อยคลื่นนี้ลงไปแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะคะทีนี้ถ้าเราดูมันอาจจะต้องเป็นในเชิงเทคนิคด้วยเพราะไม่ใช่ว่าแค่เป็นเซตอัพเป็นลักษณะของกระดาษด็อกิเมนต์อย่างเดียวคืออาจจะต้องลองทำการทดลองดูว่าแบบไหนดีที่สุดที่จะง่ายเนาะที่จะคล่องที่จะเข้ากันได้กับทุกๆประเทศแล้วประชาชนอาจจะเสียเงินน้อยที่สุดนะคะประชาชนของแต่ละประเทศในสมาคมอาเซียนอาจจะประชาคมอาเซียนอาจจะเสียเงินน้อยที่สุดไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะคะซึ่งถ้าเกิดประเทศเรารับเป็นเจ้าภาพก็น่าจะได้เรามีศักยภาพไหมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะคือถ้าไม่เป็นองค์กรของรัฐนะคะก็อาจจะเป็นองค์กรอาจจะต้องมีประมูลองค์กรของผู้ให้บริการเน็ตเวิร์กเราในปัจจุบันเขาที่เขาจะรื้อก่อนสทอะไรนี่ก่อนอย่างนี้เขาต้องรอก่อนรูปร่างจะประมาณไหนนะดูก่อนแต่ว่าคือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคือที่ถามอาจารย์นิดนึงเนี่ยเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยหลายคนเนี่ยนะคะหมายถึงคนไทยกันเองเนี่ยเวลามองสถานการณ์เรื่องทำนองอย่างเงี้ยมักจะมองเลยเป็นว่าสิงคโปร์มันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยในความเป็นจริงนี่เขาดีกว่าเราเยอะเลยเหรอเขาแตกต่างจากเราเยอะเหรอนี่ขึ้นอยู่กับการให้ความสนใจมากกว่าค่ะสมมติว่าเรามองว่าสิงคโปร์ transportation system เขาดีมันก็ดีจริงๆตัวกับแม่อะไรอย่างเงี้ยนะมือถือที่เทียบสิงคโปร์ไม่ได้เพราะเขาดีทุกอย่างมันหยิบมือนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะขึ้นอยู่กับมุมมองเพราะอย่างเช่นบางประเทศอาจจะคิดว่านั่งรถไฟเพลินๆนี่ทะลุประเทศแล้วมันก็ยังมองว่าเขาดีกว่าเรายังไงเราอยากได้แบบนี้หรือเปล่าซึ่งแต่ละประเทศก็อาจจะไม่ต้องการมาผูกสแตนดาร์ดอะไรกับเราก็ได้คือเขารู้สึกว่าเขาพร้อมหมดแล้วอย่างสิงคโปร์สมมติสิงคโปร์เขาพร้อมหมดเรียบร้อยแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมาสร้างสแตนดาร์ดให้เหมือนกับพวกคุณก็ได้นี่นาใช่คุณอาจจะถ่วงฉันใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเทคโนโลยีเขาค่อนข้างไปไกลกว่าเราใช่ค่ะอย่างของเราอาจจะเป็นแค่ 3G เขาเริ่มพัฒนาเขาใช้ 4G LTE อะไรเรียบร้อยแล้วใช่ซึ่งมันก็เลยยังมีโอเวอร์แลปกันอยู่ในส่วนนี้ Before we have a break we just talk further about the potentials of Thailand as a host and อาจารย์แพร่ mentioned that actually we didn't have a clear gap right between the advancements of the technology but the thing is that I like your conclusion that actually the thing is that whether we want to do it or not but in this case it's not the Thai maybe it's our problem maybe it's for Thai people problem but it's not the problem for other countries which they have their high performance of their communication network or their mobile device already so it's not the problem for them at all so that means we have to advance ourselves just I think this one is like as I mentioned that in the previous session that our infrastructure first other people get used to using this mobile device get used to how to connect to the internet use the Wi-Fi first if Loyal people or if Patalung people are happy or even some corner in Bangkok they get used to use this high technology as their daily routine so I think it's very useful so it's not best at all if the government invest a big money to build up this infrastructure. But to be honest, I think that the thing is that it's not about the investment, it's about the perception. How
how we encourage our own people to see this investment as the potential to liberate your in English we can say that you're ignorant, but in Thai I don't know the word how to say it. Is this if you have this facilitator in terms of technology and you know it's there and you know that you have the capacity and the chance to improve yourself by using them, that will make you be a capable agent, the changing agent in this country, in our world. But the thing is that so many people still have the perception that it's not necessary for them. Yes, that's the thing. That's the thing. เราไปพักเบรกกันสักครู่ค่ะ To remind you that this song proposed by one of our technology guys, Kun Yod, give this to me. The album is the base of the rage against the machine in the 1960s. So many people question about the dilemma of using too much advanced technology. And actually so many people said that if you depend on technology too much, you might end up in the scenario presented by the iRobot, sort of. And so many people hate that the more the technology advance, อาจารย์แพร might not agree, I'm not sure, but they said something like this. The more you depend on technology in our day-to-day communication, the less you depend on our genuinely human touch. And if that really occurs, finally, you will lose the sense of being a genuine human, that you might turn up to be something that's not human at all. What do you think? แต่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าไม่เห็นด้วยซะทั้งหมดนะคะ เห็นด้วยบางส่วนละสิ เพราะว่าพวกเทคโนโลยีเหล่านี้เป็นแค่เครื่องมือเป็นแค่อุปกรณ์แล้วเขาจ้องอะไรคือเขาจ้องคอนเทนต์ในนั้นใช่คอนเทนต์ในนั้นต่างหากที่เป็นตัว distract เป็นตัวดึงสมาธิเราจากการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนทั่วไปคอนเทนต์ในนั้นมีอะไรบ้างอย่างที่เรารู้ก็คืออาจจะเป็นเกมนะคะขายของอินเทอร์เน็ตมีคนโวยวายด้วยแหละเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช้ Facebook ไม่ได้อย่างโวยวายกันเต็มหรือว่าพวกโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆอันนั้นคือคอนเทนต์ที่บรรจุอยู่ในโมบายเดเวิซ์บรรจุในแท็บเล็ตบรรจุในโน้ตบุ๊กของเราอันนั้นแหละเป็นตัวดิสแทรกเราจริงๆไม่ใช่เทคโนโลยีซะอย่างเดียวเทคโนโลยีเป็นแค่ที่จริงแล้วถ้าเกิดเราใช้เทคโนโลยีเป็นมันคือเครื่องอำนวยความสะดวกคือง่ายๆครับอาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยดิฉันนึกถึงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะดิฉันเล่าให้ฟังผ่านรายการนี้แหละเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือว่า2สัปดาห์ที่แล้วก็จำไม่ได้แน่ชัดเนี่ยนะคะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขากำลังมีราวด์กับจีนเรื่องทะเลจีนใต้เนี่ยนะคะอาจารย์อาจจะได้ยินข่าวบ่อยๆแต่ว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่พูดกันมากก็คือเรื่องแฮกแล้วก็จีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ประกาศแบนอย่างเป็นทางการนะแต่เขาแค่บอกว่าหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลจีนซึ่งมันกว้างมากมันเยอะมากไม่รู้จะพูดยังไงนะคะตำแหน่งเยอะมากแต่ว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลจีนทั้งหมดจะไม่ใช้ Windows 8ก็เป็นอะไรที่ดิฉันก็พูดในรายการนี้นะคะว่าสำหรับท่านที่ใช้ Surface หรือว่าอยากจะฝากอนาคตไว้กับ Windows 8 นะคะ Windows 8 ก็คงอาจจะประกาศในระยะเวลาไม่นานจากนี้ไปว่าเราจะไม่ค่อยพัฒนาอะไรแล้วนะเพราะว่าตลาดเป็นพันล้านหายไปเป็นคนจีนใช่เรื่องแบบนี้นะอาจารย์ที่อย่างที่เราพูดกันนะคะว่าเทคโนโลยีมันกระดาษสองคมเหมือนกันก็คือมันแล้วแต่ว่าคุณจะใช้มันยังไงแต่ปัญหาก็คือว่ามีคนจำนวนมากไม่มีโอกาสแม้กระทั่งจะใช้มันเนี่ยเสียอาจารย์มันยังไงกันแน่เรื่องราวเหล่านี้ก็คือมันขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะมันขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการจริงๆคือสมมติว่าถ้าผู้ให้บริการไม่ว่าบริษัทกอไก่ขอไข่ขอควายเนี่ยมีเรทหรืออัตรา
การเก็บเงินมีคนบอกว่าบ้านเราใช้มือถือแพงนะใช่รู้สึกได้เหมือนกันเล็กๆน้อยๆตอนแรกอาจจะดูเหมือนเป็นโปรโมชั่นแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้เกินโปรโมชั่นเนี่ยเขาจะชาร์จเราแพงมากอันนี้แหละที่บางทีเราละเลยคือเราเป็นยูเซอร์เราเป็นผู้ใช้ทั่วไปเนี่ยบางครั้งเราละเลยเราก็ใช้ตามวิสัยของเรานะคะทีนี้พอกลับมาถึงในเรื่องของคนบางส่วนเนี่ยเขาถึงแม้ว่า Wi-Fi จะมาถึงบ้านเขาสายไฟเบอร์ออปติกพร้อมกับอินเทอร์เน็ตแรงๆจะมาถึงหน้าบ้านเขาแต่บางทีเขาอาจจะเข้าไม่ถึงเนื่องด้วยเขาอาจจะคิดว่าหนึ่งไม่จำเป็นสำหรับชีวิตประจำวันสำหรับเขาซึ่งอาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นบุคคลรุ่นเก่านะคะเป็นไปได้มีอย่างนี้คือรู้สึกว่าบุคคลอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งรุ่นคุณพ่อคุณแม่หรือรุ่นคุณปู่คุณย่าของเรานะคะอีกอย่างหนึ่งคือประเด็นที่ว่าค่าการที่เขาจะใช้อะไรเหล่านี้เนี่ยเขาจะต้องเสียเงินเพิ่มในการซื้อมือถือของเดิมมือถือเขาอาจจะเป็นแบบจอสีเทาธรรมดาส่งได้แต่ SMS อย่างเดียวมันก็ใช้ได้ไงแต่ว่าบางรุ่นมันจะใช้คือเขาใช้โทรศัพท์ได้คุยได้แต่ว่าจะใช้เล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาต้องไปซื้ออีกเหรอต้องไปซื้อมือถือรุ่นใหม่ใช่หรือว่าอาจจะมีคอมพิวเตอร์อยู่ก็จะรุ่นเก่าแล้วพอไปเล่นอินเทอร์เน็ตมันจะช้าเนื่องจากว่า YouTube หรือว่าเพลงวิดีโอต่างๆเนี่ยมันซัพพอร์ตสำหรับอินเทอร์เน็ตแรงๆคอมพิวเตอร์ที่ประสิทธิภาพสูงก็ยังใช้เป็นอุปกรณ์รุ่นเก่าเขาก็รู้สึกว่าเอาเงั้นไม่ติดตั้งไม่สมัครละไม่สมัครละกันพูดง่ายคือบริษัทกหคเนี่ยลากสายมาผ่านหน้าบ้านเขาแหละมันขึ้นอยู่กับว่าเขาเนี่ยจะยินดีสมัครเพื่อใช้บริการเน็ตเวิร์กเหล่านั้นหรือเปล่าอันนี้เป็นในกรณีที่คือ end user เนี่ย potential end user เนี่ยไม่เห็นความจำเป็นใช่ค่ะหรือไม่ก็งบประมาณไม่ถึงคือเขาจะต้องมานั่งเสียเงินซื้ออันนู้นอันนี้เพิ่มซึ่งบางทีอย่างเขาอาจจะขาดความรู้ด้วยคือไม่มีคนแนะนำหรือว่าไกด์เขาได้แบบบริสุทธิ์ใจคือสมมติว่าถ้าเขาไปต้องใช้เขาบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปตามร้านต่างๆเนี่ยเซลล์เขาจะขายอย่างเดียวตกเป็นเหยื่อได้ง่ายใช่เขาก็จะไม่บอกweak point หรือว่าข้อที่ควรระวังก็อยากจะขายมีโปรโมชั่นมีแถมก็จะให้ด้านดีด้านเดียวคำนี้แหละแถมเน้นจังแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามือใหม่สำหรับคนหัดเล่นเทคโนโลยีเนี่ยหรือคนที่ไม่คุ้นชินเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าดีหมดโดยที่เขาจะไม่ได้ระวังในส่วนที่ว่าถ้าเขาทำพลาดไปหรือถ้ามีปัญหาจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะมันก็ทำให้รู้สึกว่าใช้เทคโนโลยีไม่สะดวกละไม่เอาละไม่ใช่ดีกว่ามันยุ่งยากคือจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็น end user เนาะอย่างเราเนี่ยก็คงต้องถามตัวเองให้มากๆเหมือนกันนะว่าไอ้อุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยเราจะใช้อะไรแค่ไหนแล้วก็จริงๆแล้วเราเป็นคนพฤติกรรมการใช้เป็นแบบไหนเพราะว่าดิฉันเห็นหลายคนนะคะรวมทั้งดิฉันบางครั้งด้วยเนี่ยมีหลายโปรแกรมมากเลยเนี่ยโหลดมาทำไมก็ไม่รู้ไม่เคยใช้แล้วบางอย่างเต็มหน้าจอไปหมดเลยใช่อะไรอย่างเงี้ยหนักเครื่องอะไรเงี้ยนะคะแล้วคนจำนวนมากไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าโทรศัพท์ที่ตัวเองมีอยู่สมาร์ทโฟนที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยนะคะมันสามารถทำอะไรได้ตั้งมากมายใช่ค่ะนี่ฉันเห็นคนจำนวนมากถือในกระเป๋ามีหลายอุปกรณ์มากแล้วก็บางคนได้ใช้ iPhone 5 ตอนนี้ iPhone 6กำลังจะมานะคะใช้ iPhone 5 แต่ว่าคือใช้แค่โทรศัพท์อะแล้วจะใช้ iPhone ไปทำไมมากกว่าเพราะทีนี้มันขึ้นอยู่กับวัตถุพูดถึงงานถ้าพูดทางด้านเรื่องของวัตถุนิยมก็อีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันซึ่งมันมีส่วนเกี่ยวข้องบางทีเราจะรู้สึกว่าเทคโนโลยีไปไกลต้องในคอร์สมีไว้ครอบครองหน่อยสิแต่บางทีเราใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพของเครื่องนั้นๆมันก็จะสูญเปล่าอีกเสียเปล่าโดยใช้เหตุนะคะ I'm so sorry that we haven't got enough time for actually we have so many things that we want to tell the audience but perhaps next week no next week we have another plan perhaps next time we will arrange but the thing is that when you mention about using this kind of technology and we said earlier that also depend on the perception of the end user but right now Ajahn Pat seemed to mention that apart from that we have to ask ourselves in this mean the service provider or the one who provide the general infrastructure about this technology advancement that what kinds of knowledge that you provide to the general society because it seems that so many people right have the very advanced technology in their palm but just use it as a normal device. In that case, quite a waste, isn't it? I think actually there is not the class or the course
that open for how to use iPhone 5, how to use Samsung, how to use. Kidding. No. But also like, but we have the manual book in this case for the people who would like to learn by themselves. Yes. But for this, I think people who don't like technology or who are not get used to using this advanced technology, they can like improve themselves by using the normal thing, and they like learn by doing, step by step. Yes. I think this one is the best, and apart from learning from the manual book or asking other people. This one like to encourage themselves to get used to the technology, so they don't think that technology is difficult. They don't think like this at all. After they are happy with it. They are happy with they know how to handle it with full performance. Yes. I think. Let me remind you, the audience, for one thing about the up-to-date technologies. I know that so many people, even อาจารย์ขจิตพันธ์ and I myself, I know that you also use Line, right? Yes. And the statistics show that actually those who are Line addicted, can I say something like that? It's not the young people, or not the working age people. Actually, those who are quite defined as the Line addicted above 50. Oh. Quite sure, isn't it? Yeah, maybe they don't have things to do. They just want to communicate with other people without dialing or talking. Yes, that's the thing. Because normally when we think of technology, you might remember something like, how the economic benefit that we will get from that kind of advancement. But some people might overlook the social factor. Perhaps next time we talk more about this, and actually I have intention to ask about the Putrajaya, which is the very famous IT town in Malaysia, but we haven't got the time. Right. I'd like to thank อาจารย์ขจิตพันธ์ for having share her knowledge and her opinion with us. Today, we will have to say goodbye for today. And hope that next time you will grace our program again. Yes, that's Thank right. you. I'm very pleased about Yeah. And bye-bye for now. สวัสดีค่ะ เราไปจากกันเท่านี้ล่ะค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ